สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินเพจมาสถานที่แห่งหนึ่งในเขตชังวอนนะคะสถานที่ตรงนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของชังวอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งที่สำคัญในชังวอนนะคะสถานที่ตรงนี้จะมีจุดเด่นแลนด์มาร์กก็คือเป็นทาวเวอร์นะคะหอคอยสูงเอาไว้ชมวิวทิวทัศน์ตอนนี้เห็นเขาสร้างกระเช้าลอยฟ้าแล้วนะคะตรงนี้เป็นจุดเด่นอีกที่หนึ่งที่น่าชื่นชมน่าเที่ยวมากเลยค่ะถ้าใครมาเขตชังวอนก็อย่าลืมแวะมาชมพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ได้นะคะสถานที่ตรงนี้ก็ล้อมรอบด้วยทะเลอะค่ะบรรยากาศดีอากาศดีด้วยค่ะผู้คนแถวนี้ก็น่ารักอัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวรอชมตามคลิปแล้วกันเนาะแอดมินจะพาไปชมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นเขาไปนะคะขึ้นเขาก็ไม่ไกลค่ะประมาณ200 เมตรได้ค่ะเดินไปนิดหน่อยก็จะถึงจุดชมวิวแล้วนี่เป็นบรรยากาศที่อยู่รอบๆนะคะที่เราเดินขึ้นมาค่ะนี่เป็นต้นไม้เดินขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะถึงแล้วไม่ไกลค่ะวันนี้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเรากำลังจะไปที่ทาวน์เฮาส์บอกเขาเอิญเหมือนโซนทาวน์เฮาส์เห็นไหมเหมือนโซนทาวเวอร์ทาวน์เฮาส์ทาวเวอร์เอิญพิษเข้าสิไปทาวเวอร์ก่อนมันเป็นโซนทาวเวอร์เด้มันเป็นปูซานทาวเวอร์อันนี้ช่างวอนทาวเวอร์เนี่ยอันทาวก็ชื่อว่าหมูโซ่อะเดี๋ยวกินอะกระเช้าลอยฟ้าโอ้ย저까지 이거 타고 오 사람 위에 또 있어요 한 명 안 저는 이제 안 타고 줄 매달고 그냥 경관 돌아보는 거. พูนลงไปพูดอะมุมตั้งบุญอะ 그안 되는 거 เห็นปะ 하고 พูดได้สิขึ้นได้ 저까지 가면 저까지. แต่ยางขึ้นไปก็สิเป็นล่มเหรอ 야, 그래서 ฮะ 그 끝까지 가는데. อันเดียว 타고 อันนี้เหรอ 올 때는 배 타고. อันนี้ ขากลับไปนั่งเรือมาแล้วอะ อันนี้หมูโซ่อะ 나도 아니면. 아, 무섭긴 무섭겠다. 그자. เจวิสเซ่ 와, 진짜 길다. 이렇게 길 줄 몰랐는데. หมดแล้วช้าหน่อยกำลังยางขึ้นเขาจะไปทาวเวอร์หอคอยทูฝุ่นอะสูงฝุ่นอะสูงฝุ่นอะเรือสวยจังเลยจะพาไปเบิ่งอันหอคอยของเขตนี่ว่าหอคอยคนสิสูงซ้ำใดเขาตึกใดน้อยนี่เขาตึกนี้หรือเปล่าโอ้ยอากาศเย็นเดี๋ยวกี้แล้วไปเขาตึกนี้เขาถึงแล้วชั้นบนนี่โอ้ขาสั้นว้าวงามแท้ทะเลสวยเลยข้างล่างโอ้ตอนนี้อยู่ที่ด้านบนแล้วนะจ๊ะวิวข้างล่างก็จะสวยประมาณนี้นะคะสวยมากเลยตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยที่นี่ค่ะ9 โมงกว่า
ณะนี้อยู่ที่นี่4 องศานะคะเจเพิ่นชิกในมือถือบางนึงอ่ะ4 องศาเด้อพี่น้องเด้อนี่มาเบิ่งนี่หนาวควันออกปากทนแล้วนะมือก็เย็นกำลังยางลงไปข้างล่างน้ำมูกก็ไหลค่ะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวมาชมสถานที่ตรงนี้ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะอยู่ไม่ไกลจากชางวอนจินแห่เท่าไหร่ค่ะเดินทางจากในเมืองมาก็ไม่เกิน30 นาทีค่ะก็จะถึงสถานที่ตรงนี้นะคะสถานที่ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากวิวรอบเกาะสวยมากแล้วก็ทะเลสวยมากจริงๆค่ะค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะใครที่อยากมาเที่ยวเขตชางวอนก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวชมสถานที่ตรงนี้นะคะแอดมินฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ